เปิดยังอันนี้น่าจะเป็นรอบที่5แล้วค่ะที่กิฟมาถ่ายอินโทรคลิปนี้เพราะอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราโพสอะไรสักอย่างแล้วคนกดไลค์เยอะคนแชร์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเราก็มีแนวโน้มจะโพสมันมากขึ้นใช่ไหมคะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราโพสอะไรไปแล้วคนกดไลค์น้อยคนคอมเมนต์น้อยแม้ว่าเราจะชอบมันมากๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าเราจะโพสอะไรแบบนั้นน้อยลงและยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขพวกนั้นมาส่งผลโดยตรงกับรายได้ของเราเนี่ยคือเราถูกตัวเลขพวกนั้นควบคุมชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะแล้วพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยเราก็โพสแต่อะไรที่เราคิดว่าคนจะสนใจโพสแต่อะไรที่เราคิดว่ายอดไลค์จะเยอะยอดแชร์จะเยอะทั้งที่จริงเราอาจจะไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นพอรู้ตัวอีกทีก็คือรู้สึกเบิร์นเอาท์ไปแล้วกิฟเชื่อว่ากิฟไม่ได้เป็นคนเดียวกิฟก็เลยไปลองหาวิธีแก้มาค่ะแล้ววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเมื่อหลายๆเดือนก่อนค่ะกิฟมีโอกาสได้ดูคลิปหนึ่งชื่อว่า Why You Don't Have to Be Exceptional ของ School of Life ซึ่งเป็น channel YouTube ที่กิฟชอบช่องหนึ่งนะชื่อคลิปเนี่ยมันแปลว่าทำไมเราถึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนพิเศษคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่กิฟกลับไปดูบ่อยมากกิฟก็ดูมันอีกครั้งค่ะแล้วก็ไปสะดุดกับประโยคนึงคลิปมันเป็นภาษาอังกฤษนะแต่กิฟจะพยายามแปลไทยละกันเขาบอกว่าความสุขจริงๆของชีวิตเนี่ยอาจจะมีแค่สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีผู้ชมมันยังไงกันนะแล้วไม่รู้ทำไมนะไอ้ประโยคเนี้ยมันติดอยู่ในหัวกิฟมาหลายเดือนมากแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าหรือนี่จะเป็นทางออกของอาการที่เป็นอยู่และอยู่ในยุคที่ความสนใจของเรามีราคาค่ะหรือที่เขาเรียกว่า the attention economy ระบบเศรษฐกิจที่ต้องดึงความสนใจของคนให้มันอยู่กับเราด้วยวิธีการตลาดประเภทต่างๆเพราะงั้นสิ่งที่ content creator จะต้องเผชิญเนี่ยก็คือความคาดหวังของลูกค้าที่จะให้เราดึงความสนใจของคนดูความคาดหวังของคนดูที่จะได้ดูคอนเทนต์บางประเภทจากเราแต่ที่กิ๊บรู้สึกว่าหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นความคาดหวังจากตัวเองนี่แหละแล้วทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เนี่ยนะ Facebook ก็จะเอาคลิปที่เพิ่งลงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคลิปเก่าๆบอกว่าเนี่ยคลิปเนี้ยมันห่วยกว่าคลิปก่อนหน้านี้กี่เท่าหรือถ้าโชคดีหน่อยมันอาจจะบอกว่าคลิปเนี้ยดีกว่าคลิปก่อนหน้ากี่เท่าแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบก็โอเคก็พอๆกับคลิปเก่ากับเป็นลูกศรสีแดงพอยลง ให้กำลังใจกันมากเลยค่ะ Facebook ค่ะแต่เอาจริงๆนะมันเป็นไปไม่ได้อะที่เราจะทำคอนเทนต์ให้ปังทุกรอบหรือปังยิ่งขึ้นไปทุกรอบแต่รู้ทั้งรู้เนี่ยมันก็ยังแอบคาดหวังแหละค่ะแล้วมันก็อาจจะทำให้วิธีการทำงานเราเปลี่ยนไปรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าไม่มีความสุขกับการทำงานซะแหละกิ๊กก็เลยลองหาดูว่าจะมีวิธีรับมือ Creative Burnout ที่เกิดจากวงจรการเรียกร้องความสนใจนี้ไหมเป็นการแปลไทยที่ยาวมากตอนแรกก็ว่าจะไม่ใช้ไฟแหละแต่ขอหน่อยแล้วกันค่อยยังชั่วหน่อยสว่างไปปะโอเคอันนี้กิ๊บเอาตัว FS 150ส่องเข้าผนังสีขาวที่อยู่ตรงหน้าให้มันสะท้อนเข้าหน้านะคะเผื่อใครสงสัยขออนุญาตหาโพยสักครู่ไอเดียแรกนะคะมาจาก YouTube ที่ชื่อว่า Better Ideas เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่เดิมๆสังคมเดิมๆทำอะไรเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะคิดอะไรไม่ออกเขาก็เลยแนะนำว่าต้องไปที่ใหม่ๆลองอะไรใหม่ๆคุยกับคนใหม่ๆหมายถึงแบบไปเจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งเราทำไม่ได้นะคะตอนนี้เพราะงั้นก็ตัดไปวิธีที่2ค่ะมาจากคลิปที่ชื่อว่า I Almost Quit ของ Matt D'Avella Matt D'Avella เป็นอีกคนที่กิฟชอบมากแล้วก็เขามี Subscriber หลักล้านแล้วเขาก็ทำคลิปเล่าว่าเขาเกือบจะเลิกทำ YouTube สิ่งที่แมทเขาทำแล้วแนะนำมี3ข้อค่ะก็คือพักก่อนหาแรงบันดาลใจเพิ่มแล้วก็ลองทำอะไรที่มันท้าทายมากกว่าเดิมต่อไปมาจากคลิปที่ชื่อว่า The Curse of Creativity โดยจอร์แดนปีเตอร์สันเป็นอีกคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตกิฟนะคุณลุงเขาแนะนำว่าคนพวกนี้ควรจะมีงานที่สร้างรายได้ให้กับเขาและในขณะเดียวกันก็คือมีเวลาให้เขาสามารถเอาไปทำอะไรที่ชอบโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพารายได้จากทางนั้นไม่งั้นคนคนนั้นก็จะเฉามากและไม่นานมานี้ค่ะเมื่อ2 วันก่อนจากวันนี้นะปีเตอร์แมคคินนอนค่ะยูทูบเบอร์สายถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่เรื่องชื่อลือชาเขาก็เพิ่งอัปโหลดวิดีโอที่พูดถึงอะไรคล้ายๆกัน A Message for All Creatives เขาบอกว่าให้เราหาเวลาไปทำโปรเจกต์เพื่อตัวเองบ้างไม่ใช่เพื่อ YouTube ไม่ใช่เพื่อลูกค้าไม่ใช่เพื่อแบรนด์วิธีที่4ค่ะมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Still Like an Artist ของ Austin Kleon เป็นหนังสือที่ดีมากหยิบให้ดูครับเล่มนี้
เขาบอกว่าเราควรจะมีงานอดิเรกแบบที่เราไม่ต้องหาตังค์หรือว่าอยากดังจากมันเป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วก็มีความสุขเฉยๆเราสามารถสนุกกับมันได้โดยที่เราไม่ต้องไปแคร์มากว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าเราจะเก่งหรือเปล่าคือทำตัวเหมือนเด็กที่แค่ทำก็สนุกแล้วอะไรเงี้ยข้อต่อไปมาจากหนังสือเรื่อง Creative Confidence กิ๊บจำไม่ได้ว่าใครเขียนไปหยิบแป๊บเล่มนี้เขียนโดยทอมกับเดวิดเคลลี่มันมีช่วงหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่อง Fixed Mindset กับ Growth Mindset พวก Growth Mindset เนี่ยพร้อมจะลองอะไรใหม่ๆในขณะที่กลุ่มที่เป็น Fixed Mindset จะไม่ค่อยกล้าลองอะไรใหม่ๆเพราะเขากลัวว่าตัวเองจะดูแย่เวลาที่เริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ทำไม่เป็นอะไรเงี้ยข้อที่6ค่ะอันนี้มาจากไลฟ์ใน Instagram ของคุณคริสโดเขาทำ channel ชื่อ The Future นะอันนี้ก็เป็นอีกช่องที่กิ๊บดูบ่อยมากในไลฟ์เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการหมด passion แล้วเขาพูดได้น่าสนใจมากเลยคือเขาบอกว่าสมมติว่าเราเป็น filmmaker ที่กำลังรู้สึกว่าหมด passion เขาถามว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ๆน่าสนใจที่เขามาติดต่อเราให้เราไปทำเราจะตื่นเต้นไหมถ้าเกิดว่าเราตื่นเต้นแปลว่าจริงๆแล้วแพชชั่นเราไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าที่เรารู้สึกเหมือนเราหมดแพชชั่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะกำลังย่ำอยู่กับที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไปไหนเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราหมดแพชชั่นแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะมาจากโจเซฟ กอร์ดอน เลวิตคนที่เป็นพระเอกเรื่อง 500 Days of Summer นะเขาพูดใน TED Talk ค่ะWhy craving attention makes you less creative ทำไมการเรียกร้องความสนใจทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์น้อยลงเขาเล่าว่ายิ่งเขาพยายามตามล่าความสนใจเท่าไหร่เขายิ่งไม่มีความสุขในขณะที่ถ้าเขาให้ความสนใจมากเท่าไหร่เขายิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นนอกจากนั้นกิฟก็ได้คำแนะนำจากทุกคนนี่แหละหลังจากที่กิฟโพสต์คลิปนี้ไปก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยคือกิฟก็เกรงใจนิดนึงนะเพราะว่าคลิปนั้นอะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาขายของแล้วก็เหมือนแบบมางอแงมาบ่นให้ฟังอีกหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าให้กิฟไปพักผ่อนหลายๆคนบอกว่าให้พักแบบวางไปเลยมีคนบอกว่าให้ลองกลับไปทำตัวว่างเปล่าดูคือไม่ต้องคิดอะไรเพื่อใครซึ่งกิฟก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะกิฟอาจจะตอบคอมเมนต์ได้ไม่หมดแต่ว่ากิฟอ่านทุกคอมเมนต์นะคือพอมองย้อนไปเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนมากๆว่าพวกคลิปแนว tutorial หรือว่า how to เนี่ยจะได้รับความสนใจมากกว่าคลิปประเภทอื่นมันจะมีคลิปประเภทที่กิฟทำแล้วชอบแต่ว่าคลิปประเภทนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่ากับพวก how to ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะคะกิฟไม่ได้น้อยใจหรือว่าอะไรกิฟเองก็สนุกที่จะทำมาแหละแล้วพอเห็นว่าทุกคนก็ชอบมันมากๆกันเนี่ยกิฟก็ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยกิฟก็ทำแต่พวกคลิป how to tutorialทำเยอะเหลือเกินพอทำเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็มีเฉาบ้างเหมือนกันซึ่งภาวะเนี้ยกิฟก็พบว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็เป็นกันหลายคนเลยกิฟก็เลยใช้ช่วงเวลาว่างๆสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยลองทำตามคำแนะนำทุกอย่างเลยกิฟปลูกต้นไม้เยอะขึ้นจากเดิมที่เยอะอยู่แล้วกิฟเพ้นท์กระถางต้นไม้ลองเพ้นท์ภาพสีอะคริลิกแล้วก็ลองกลับมาทำคลิปที่อยากทำที่มันไม่ใช่พวกคลิปประเภท how to ซึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเองกิฟคงยังไม่เลิกทำพวกคลิปแบบแชร์ความรู้อะไรเล็กน้อยให้ฟังหรอกแต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยก็คงพยายามจะทำในลักษณะที่กิฟได้พัฒนาตัวเองไปด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คืออยากให้ทุกคนได้เติบโตไปพร้อมกันด้วยถ้าถามว่ามันเวิร์กไหมเนี่ยกิฟคิดว่าน่าจะยังเร็วไปที่จะตอบค่ะแต่มันเป็นสิ่งที่กิฟคิดว่าคนทำงานครีเอทีฟหลายๆคนน่าจะเคยเผชิญหรือว่ากำลังเผชิญมันอยู่กิฟก็ไม่แน่ใจว่ากิฟมาพูดอะไรพวกนี้จะช่วยอะไรใครได้ไหมนะแค่อยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆและถ้าใครสักคนได้รู้ว่ามีเพื่อนนะก็อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมั้งดังนั้นถ้าพอทำได้เนี่ยก็อยากจะให้ลองไปรีชาร์จตัวเองกันดูบ้างเอาตัวเองออกมาจากตัวเลขพวกนั้นสักพักนึงจะได้มีแรงกลับมาสู้ชีวิตกันต่อ